hop and a pop and a bro bro โอ้ยื่นให้ดูหน่อยสินี่ได้ของนี้ดูหน่อย นิ่มไหมคะนิ่มมากเลยน่ารักไหมไหวไหมอ่ะอันนี้เอาให้ทั้งโคนเลยลูกยัดเข้าไปเลยลูกยัดเข้าไปในปากเลยยัดเข้าไปเลยนั่นแหละนั่นแหละซ้อมแกะที่ไหนคะพัทยาผิดไปไหนก่อนรู้ไหมนี่บ้านใครเนี่ยโอ้ชัญญาเล่นอะไรที่ครูที่เราอ่านหนังสือกันไงใช่ป่ะไปดูอาม่าดีว่าอาม่าตาโตปากยาวเปล่าดูไหมได้ค่ะเลยจะยิงจะไปไหนดีคะไปกัดเจ้าชายใช่ไหมคะโอเครีบๆหน่อยนะเดี๋ยวไม่ทันเที่ยงคืนเอาไว้นี่มันซินเดอเรลล่าใช่ป่ะสโนไวท์เหรอสโนไวท์ต้องไปนางเล่นรำกับตอนเที่ยงคืนด้วยเหรอโอ้ชิ้นนี้ชิ้น and a hop and a pop and a bro bro อันนี้คือ wood houseต่อไปเป็น brick house อู้ไม่เป็นไรเอามาเอานอนไปแล้วไม่ชิ้นไม่ได้พังไหมบ้านอิฐพังไหมใหม่สิหมดแรงเลยหมดแรงเลยอะไรอ่ะ
ใครเนี่ยบ้านพินอคคิโอรู้จักไหมคะพินอคคิโอเป็นหุ่นไม้เนี่ยชัญญาเขาเป็นหุ่นขึ้นไปนั่งกับเขาไหมเอามือแล้วไหวไหมจะโยนไหวไหมเนี่ยอ๋อได้ไหมคะเก่งนะชอบไหมยิ้มหวานหน่อยเมื่อกี้ให้อาหารนกกลัวไหมชอบไหมเอาอีกไหมอ่ะไปแล้วเหรอแบบว่าใส่ปลอดภัยดีอ่ะมีมาแล้วมาแล้วว้ายเอาดูสิเอาไหมเอาไหมโอ้เดี๋ยวเนี่ยต้องเองครับใช่มันแขนหนูเหรอมันเกาะแขนหนูใช่ไหมจับได้หนูกล้าอุ้มไหมกล้าอุ้มไหมหนูกล้าอุ้มไหมมันเกาะเฉยๆใช่ไหมไม่เจ็บใช่ไหมอุ้มไหมป้าจับให้เอาไหมอุ้มเลยฉันย่าจับเลยอุ้มเลยอุ้มได้อุ้มตัวมันอ่ะเอาไหมป้าจับให้จับได้ จับเลย อุ้มเลยได้ โอ้ลูกกระต่ายนี่ย่านี่ยันให้ดูหน่อยสิ นี่ได้หรือไม่ด้วย นิ่มไหมคะนิ่มมากเลยน่ารักไหม ไหวไหมอ่ะอันนี้เอาให้ทั้งโคนเลยลูก ยัดเข้าไปเลยลูก ยัดเข้าไปในปากเลยยัดเข้าไปเลยนั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยให้แกะเนี่ยหมดเวลาครับถ่ายอย่างนี้ โอ้ยเดี๋ยวกันที่แกะใส่ถุง ยี่ประมาณลูก อย่าเอาใส่มือไว้ดิลูก แกะเมื่อกี้เป็นไงมั่งดีไหมให้อาหารแกะสนุกไหมคะกลัวปะพูดไม่ได้เลยเหรอไม่กลัวกลัวใช่ปะไปกินข้าวกันต่อเนาะไปขลอดอันเล็กๆเหรอแล้วสนุกไหมแกะเป็นขลอดเล็กๆเหรอแล้วหนูก็ถือไว้ใช่ไหมแล้วแกะเป็นไงมั่งแกะมันลุมเลยเหรอมันกินในมือเลยเหรอโอ้แล้วหนูไม่กลัวใช่ไหมไม่จริงอ่ะป้าเห็นวิ่งหนีเลยอ๋อมันวิ่งจับหนูเลยวิ่งหนีใช่ไหมโอ้